การปฏิบัตินะมันไม่ได้มีอะไรมากอันแรกเลยมีความคิดเห็นให้ถูกซะก่อนมีหลักเกณฑ์ที่จะใช้ปฏิบัติแล้วก็มีพฤติกรรมทางกายทางวาจาที่ถูกต้องซะก่อนถัดจากนั้นก็เป็นงานทางใจที่มรรคมีองค์8อยู่ใน3กลุ่มของเรื่องพวกนี้อันแรกเลยมีความคิดความเห็นที่ถูกต้องมีความเห็นถูกต้องก็เรียกสัมมาทิฏฐิคือเรารู้นะว่าเราเชื่อเรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมถือว่าการกระทำของเราเองแหละจะส่งผลให้เราเองงั้นอย่างเราภาคเพียรภาวนาเพื่อความพ้นทุกข์ผลมันก็เป็นความพ้นทุกข์เราภาคเพียรวิ่งหาโลกหากิเลสผลมันก็เป็นความทุกข์ขึ้นมาเราต้องรู้จักเรื่องกฎของกรรมแล้วก็รู้เรื่องของอริยสัจรู้ว่าทุกข์คือรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยที่เราอยากพ้นทุกข์อยากพ้นทุกข์พ้นทุกข์ที่แท้จริงคือพ้นจากรูปนามขันธ์ห้านี่เองนี่ตัวทุกข์เนี่ยเราละไม่ได้ตัวทุกข์นี่เป็นตัวผลต้องละที่ตัวเหตุสิ่งที่เรียกว่าตัวทุกข์คือตัวรูปกับนามกายกับใจเหล่านี้แหละหน้าที่ต่อทุกข์คือรู้อย่างที่มันเป็นพอเรารู้มากๆใจมันเบื่อหน่ายคลายความยึดถือมันก็ตัดสมุทัยมันหมดความอยากที่จะให้กายนี้ใจนี้เป็นสุขอยากให้กายนี้ใจนี้พ้นทุกข์มันเป็นสุขไม่ได้เพราะมันเป็นตัวทุกข์มันพ้นทุกข์ไม่ได้เพราะมันเป็นตัวทุกข์ถ้าเมื่อไหร่รู้ทุกข์แจ่มแจ้งแล้วก็ละความอยากได้เด็ดขาดความอยากไม่เกิดความทุกข์ในใจจะไม่มีใจมันจะเข้าถึงนิโรธนะคือพระนิพพานนิพพานเป็นสภาวะที่สิ้นความอยากสิ้นตัณหาการปฏิบัติเพื่อไปสู่นิพพานคืออริยมรรคมีองค์8ต้องเจริญให้มากอริยมรรคอันแรกเลยสัมมาทิฏฐิคือรู้หลักการที่หลวงพ่อบอกนี่แหละการดำรงชีวิตในโลกเนี่ยถือเรื่องกฎแห่งกรรมการปฏิบัติเพื่อจะพ้นจากโลกเนี่ยเรียนรู้เรื่องอริยสัจเรื่องจะพ้นทุกข์งั้นในสัมมาทิฏฐิมันจะมี2กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มเรื่องของกรรมเรื่องหนึ่งเรื่องของอริยสัจเรื่องหนึ่งอย่างเรารู้เหตุรู้ผลเรื่องเหตุเรื่องผลนี่เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมโดยตรงเลยถัดจากนั้นเราก็ต้องมีความคิดที่ถูกต้องเรามีทฤษฎีมีความเห็นที่ถูกต้องแล้วเราก็ต้องมีความคิดที่ถูกต้องความคิดอันแรกเลยต้องคิดออกจากโลกหน่อยคิดออกจากโลกคือออกจากกามนี่เองเพราะโลกที่เราอาศัยอยู่เนี่ยคือกามภูมิบางท่านเรียกกามโลกฟังแล้วมันคล้ายๆกามโรคนะเป็นกามโลกกามภูมิคือเราต้องมีใจนะมีความคิดที่ดีที่ถูกต้องที่จะออกจากกามถ้าเรายังคิดแสวงหากามไปเรื่อยๆหาความเพลิดเพลินในโลกหารูปหาเสียงหากลิ่นหารสหาสัมผัสอะไรเนี่ยอยู่กับโลกมันก็ติดโลกเนี่ยกฎแห่งกรรมใช่ไหมเราแสวงหาโลกเราก็ได้โลกเราแสวงหาธรรมเราก็ได้ธรรมนี่กฎของกรรมบางคนนะหมกมุ่นวันหมกมุ่นแต่เรื่องที่จะเพลิดเพลินในโลกแล้วก็มาบ่นว่าปฏิบัติมานานทำไมไม่บรรลุสักทีเพราะการคิดอย่างคิดไม่ถูกอยู่คิดต้องคิดออกจากโลกออกจากกามนี่นะบางคนก็คิดผูกโกรธคนอื่นเขาไม่เลิก
อยากจะพ้นทุกข์อยากจะไปมรรคผลนิพพานได้มรรคผลนิพพานก็อย่าไปคิดในเรื่องที่ผูกโกรธคิดถึงเรื่องเมตตากรุณาอะไรไปนะอย่าไปคิดที่จะเบียดเบียนคนอื่นสัตว์อื่นนะคิดเบียดเบียนเขาเนี่ยไม่เรียกว่าวิหิงสาวิตกคือถ้าเรามีความคิดที่ถูกต้องนะมีความเห็นที่ถูกต้องแล้วนะรู้เรื่องกฎแห่งกรรมรู้ว่าเราจะต้องรู้ทุกข์นะเพื่อจะละสมุทัยแจ้งนิโรธเจริญมรรคแล้วก็มามีความคิดที่ถูกต้องคือคิดออกจากกามไม่ได้คิดหมกมุ่นอยู่ในกามคิดที่จะไม่พยาบาทใครนะคิดถึงคนอื่นสิ่งอื่นด้วยความเมตตากรุณาแล้วก็คิดถึงผู้อื่นสิ่งอื่นนะโดยไม่เบียดเบียนเขาไม่คิดจะไปเบียดเบียนเขาเนี่ยพอในส่วนของความคิดเห็นเนี่ยนี่เป็นส่วนของความคิดเห็นส่วนแรกมีความคิดที่ถูกต้องมีความเห็นที่ถูกต้องแล้วก็มาส่วนของพฤติกรรมทางกายทางวาจาเราก็ดูตัวเองนะพฤติกรรมทางวาจาของเราดีหรือยังสัมมาวาจาเรียกว่ามีพฤติกรรมทางวาจาที่ดีที่ถูกต้องเนี่ยไม่โกหกหลอกลวงไม่พูดส่อเสียดส่อเสียดคือพูดให้เขาตีกันพูดให้เขาทะเลาะกันพูดส่อเสียดพูดโกหกนะพูดส่อเสียดนะพูดคำหยาบนะพูดเพ้อเจ้อพูดเพ้อเจ้อรวมทั้งการพูดด้วยนิ้วมือด้วยนะทุกวันนี้เพ้อเจ้อด้วยนิ้วมือไลน์ทั้งวันอะไรเฟซทั้งวันนี่เพ้อเจ้อวาจาเราไม่ดีนะใจเราจะเสียใจเราจะฟุ้งซ่านอย่างพูดทั้งวันใจฟุ้งซ่านไม่ต้องโกหกนะใจก็ฟุ้งซ่านแล้วพูดตลอดเวลาหลวงพ่อไม่ชอบพวกคนพูดมากนะอย่างบางคนส่งกันบ้านเนี่ยส่งยาวอย่างกระรามเกียรติ์หรือยาวเหมือนผู้ชนะ10 ทิศเลยนี่นะยาวมากอย่างนั้นไม่ค่อยมีสาระพูดมากพูดเท่าที่จำเป็นการพูดเนี่ยทำให้เราเสียพลังงานทำให้ใจเราฟุ้งซ่านพูดเท่าที่จำเป็นจริงๆแล้วไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดให้เขาตีกันไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบเนี่ยคำพูดที่ถูกต้องนะมีคำพูดที่ถูกต้องแล้วก็มีการกระทำที่ถูกต้องการกระทำที่ถูกต้องคือสัมมากัมมันตะทำอะไรที่ถูกต้องนะทำความไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะมีศีลไม่ทำร้ายคนอื่นไม่ทำร้ายสัตว์อื่นรวมทั้งไม่ทำร้ายตัวเองด้วยไปฆ่าตัวตายเนี่ยผิดศีลนะฆ่าตัวตายเนี่ยก็เพราะเราก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่งเหมือนกันไปฆ่ามันก็เป็นปาณาติบาตไปทำแท้งก็เป็นการฆ่าสัตว์นะทำแท้งบาปมากนะทำแท้งฆ่ามนุษย์ฆ่ามนุษย์ซึ่งยังไม่ได้มีความผิดอะไรเป็นบาปอันหนึ่งเนี่ยเรามีศีลเราไม่ขโมยของใครเนี่ยมีการกระทำที่ถูกต้องคือไม่ลักทรัพย์ของคนอื่นทำมาหากินของเราโดยสุจริตของเราแล้วก็ไม่ประพฤติผิดในกามมีกิ๊กมีอะไรอย่างนี้ไม่ถูกต้องทั้งสิ้นพวกที่หมกมุ่นในกามจะไปภาวนาให้พ้นโลกได้ยังไงใจมันก็วนเวียนอยู่ในโลกแล้วก็ต่ำลงไปเรื่อยๆมันสนองกิเลสไปเรื่อยๆเห็นไหมเราต้องมีความคิดเห็นที่ถูกต้องนะมีวาจาที่ถูกต้องมีการกระทำที่ถูกต้องการกระทำถูกต้องคือรักษาศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3นั่นเองต่อไปเราก็ต้องเลี้ยงชีวิตเรานะทำมาหากินให้ถูกต้องเลี้ยงชีวิตอย่างถูกต้องก็คือไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นอาชีพบางอย่างก็เบียดเบียนตัวเองนะบางอย่างก็เบียดเบียนคนอื่นเราก็ละเว้นซะนะหากินด้วยความสุจริตไม่รวยไม่เป็นไรไม่รวยในทางโลก
ทรัพย์สมบัติไม่มีมากมีพออยู่พอกินก็ดีแล้วแต่ถ้าทรัพย์สมบัติในทางธรรมะของเราดีอริยทรัพย์ของเราดีนี่สำคัญกว่าสมบัติในโลกนั้นมันเอามาใช้อยู่ใช้กินในชีวิตเดียวแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาส่วนสมบัติทางธรรมนั้นมันติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติไปเพราะงั้นสัมมาอาชีวะนี่ก็สำคัญนี่เป็นเรื่องของการดำรงชีวิตทั้งนั้นเลยการพูดการกระทำนะการทำมาหากินนี่ก็เป็นเรื่องอยู่ในองค์มรรคทั้งหมดเลยถ้ามองข้ามเรื่องพวกนี้ไปนะก็ภาวนาไม่รอดเหมือนกันอย่างเราทำมาหากินไม่ดีนะมีทางเลิกก็เลิกซะอย่างบางคนทำบ่อปลาบ่อกุ้งอะไรเงี้ยนะนี่มันเบียดเบียนสัตว์เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวไว้ให้เขาฆ่าอะไรเงี้ยนะมันเบียดเบียนสัตว์อย่างนี้เลิกได้ก็เลิกซะหาอาชีพเอาใหม่อาจจะไม่รวยเท่าเดิมแต่ว่าชีวิตของเราจะสดใสนะชีวิตเราจะสดใสรุ่งเรืองมีความสุขมีความเจริญในทางธรรมมากขึ้นมากขึ้นถ้ามีหูทิพตาทิพนะระลึกชาติได้หรือว่ามีจุตูปปัตตญาณรู้ว่าคนนี้ตายแล้วไปไหนเราจะไม่ทำบาปเราจะเคารพในกฎแห่งกรรมมากเลยเกรงกลัวการกระทำบาปนะเราไม่มันละอายใจที่จะทำบาปแล้วก็เกรงกลัวผลของการทำบาปมีฮิริโอตตัปปะขึ้นมานี่พวกเราไม่มีเราก็อาศัยฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าก่อนพระพุทธเจ้าท่านมีความสามารถพิเศษมากท่านรู้หลักการทั้งหลายในโลกนี้กฎเกณฑ์ต่างๆเอามาสอนพวกเรางั้นเราใช้ชีวิตที่สะอาดหมดจดนะคำพูดของเราต้องดีการกระทำของเราต้องดีการเลี้ยงชีวิตของเราต้องดีถ้าอันใดอันหนึ่งบกพร่องเนี่ยภาวนาไม่ขึ้นหรอกต่อแต่ล้มลุกคลุกคลานอยู่อย่างนั้นแหละยิ่งถ้ามีความเห็นผิดความคิดผิดด้วยนะยิ่งเอาดีไม่ได้เลยนี่เรื่องร้ายแรงที่สุดเลยงั้นท่านถึงยกเอาสัมมาทิฏฐิขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งสัมมาทิฏฐิมีความเห็นที่ถูกต้องก่อนรู้เรื่องของกฎแห่งกรรมรู้เรื่องของอริยสัจรู้ว่าทุกข์คือรูปนามต้องรู้มันถ้ารู้แจ้งแล้วก็ละสมุทัยแจ้งพระนิพพานเกิดอริยมรรคขึ้นมาถัดจากนั้นเป็นเรื่องการดำรงชีวิตคำพูดคำจาถูกต้องนะมีคำพูดคำจาที่ถูกต้องมีการกระทำที่ถูกต้องคือไม่ผิดศีลข้อ1ข้อ2ข้อ3นะแล้วก็มีการเลี้ยงชีวิตที่ถูกต้องพอเรามีพื้นฐานที่ดีเหล่านี้แล้วงานต่อไปเป็นงานทางใจแล้วเป็นงานกรรมฐานเป็นงานทางใจงานกรรมฐานเนี่ยมีความเพียรที่ถูกต้องมีสติที่ถูกต้องมีสมาธิที่ถูกต้องมีความเพียรที่ถูกต้องคือเราต้องรู้ว่าที่เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเพื่ออะไรต้องรู้ว่าเราปฏิบัติธรรมไปเนี่ยเพื่อความพ้นทุกข์นะเพื่อความดับสนิทแห่งทุกข์รู้ชัดเจนนี่มีทุกข์ขึ้นมาเพราะมันมีกิเลสงั้นงานที่เราจะต้องทำเนี่ยปฏิบัติทำไปนะเป็นการลดละกิเลสแล้วทำกุศลให้เจริญมากขึ้นมากขึ้นถ้ากุศลของเราถึงพร้อมนะศีลสมาธิปัญญาเราถึงพร้อมเนี่ยโพชฌงค์ก็จะเต็มบริบูรณ์นะเราเจริญสติไปเรื่อยเจริญปัญญาไปเรื่อยเนี่ยต่อไปโพชฌงค์7เจริญสมบูรณ์โพชฌงค์7สมบูรณ์แล้วนะวิชชาและวิมุตติก็จะสมบูรณ์ขึ้นมางั้นที่เราปฏิบัติธรรมปฏิบัติทางจิตทางใจเนี่ยเพื่อจะให้โพชฌงค์7นะเจริญโพชฌงค์7มีอะไรบ้างมีสติมีธรรมวิจัยธรรมวิจัยเนี่ยก็คือการเจริญปัญญาการทำวิปัสสนานั่นเองมีวิริยะขยันหมั่นเพียรนะมีปิติมีปัสสัทธิคือความสงบระงับของจิตมีสมาธิมีอุเบกขาสุดท้ายก็เข้าไปที่อุเบกขาอย่างที่หลวงพ่อบอกว่าจะต้องมีจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนั่นแหละจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางนะเป็นจิตที่
โพชฌงค์บริบูรณ์ละโพชฌงค์บริบูรณ์ถ้าโพชฌงค์บริบูรณ์นะจิตเข้าถึงความเป็นกลางกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยวิชาและวิมุตติจะเกิดขึ้นวิชาก็คือความรู้แจ้งในอริยสัจวิมุตติหนึ่งก็จิตมันจะปล่อยวางความยึดถือในรูปนามเข้าถึงพระนิพพานนี่จุดหมายปลายทางเรามีเส้นทางที่เดินนะเหมือนบันไดเป็นขั้นๆไปเดินได้ถ้าลำพังพระพุทธเจ้าบอกว่านิพพานดีแต่ไม่มีวิธีปฏิบัติเพื่อไปสู่นิพพานเนี่ยนิพพานอันนั้นก็จะเป็นแค่ยูโทเปียเป็นอุดมคติจับต้องไม่ได้จริงแต่นิพพานของพระพุทธเจ้าเนี่ยไปถึงได้จริงเราสัมผัสได้จริงเพราะท่านสอนเส้นทางเอาไว้เส้นทางก็คืออริยมรรคมีองค์8ที่หลวงพ่อพูดให้ฟังมีความคิดเห็นที่ถูกต้องนะมีวาจาที่ถูกต้องมีการกระทำที่ถูกต้องมีการทำมาหากินที่ถูกต้องแล้วก็มีความภาคเพียรที่จะลดละกิเลสทำกุศลให้เจริญความเพียรที่จะลดละกิเลสทำกุศลให้เจริญเรียกว่าสัมมาวายามะทำยังไงอกุศลจะลดละลงไปกุศลจะเจริญขึ้นมาก็ต้องมีสติฝึกสติปัฏฐานไว้มีสติระลึกรู้กายมีสติระลึกรู้ใจไปเรื่อยเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นอกุศลจะดับโดยอัตโนมัติเมื่อไรมีสติเมื่อนั้นกุศลจะเจริญโดยอัตโนมัตินะงั้นเราพยายามมีสติรู้สึกกายรู้สึกใจไว้ที่หลวงพ่อพูดเรื่อยๆว่าการปฏิบัตินะตั้งต้นที่ความรู้สึกตัวงั้นการปฏิบัติเนี่ยตั้งต้นด้วยความรู้สึกตัวคือมีสติรู้สึกอยู่ในร่างกายมีสติรู้สึกอยู่ในจิตใจของตนเองนั่นคือตัวสัมมาสติหรือตัวสติปัฏฐาน4นั่นเองงั้นเวลาในขั้นที่ลงมือปฏิบัติงานทางใจกรรมฐานเป็นงานทางใจนะเราเริ่มจากการมีสตินะมีสติระลึกรู้กายรู้ใจของตัวเองไปเวลาที่มีสติเกิดขึ้นเนี่ยอกุศลที่มีอยู่จะดับไปอกุศลใหม่จะไม่เกิดในขณะที่มีสติในเวลาที่มีสตินั้นกุศลจะเกิดขึ้นกุศลที่เกิดแล้วก็จะค่อยๆคุ้นเคยจิตคุ้นเคยกุศลนะกุศลก็เกิดได้บ่อยขึ้นได้เร็วขึ้นอย่างแต่เดิมเราใส่บาตรเนี่ยลุกขึ้นมาใส่บาตรไม่ได้นะกัดฟันทนนะลุกขึ้นมาใส่บาตรทุกวันต่อไปเคยชินนะจิตเคยชินในกุศลที่จะลุกขึ้นมาทำทานนะก็ทำได้ง่ายนะอย่างเคยมีคนตั้งคำถามว่าระหว่างความดีกับความชั่วเนี่ยอะไรทำง่ายหรือทำยากกว่ากันคนส่วนใหญ่จะบอกว่าความดีทำยากใช่ไหมความชั่วทำง่ายพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกงั้นพระเจ้าบอกว่าคนดีทำดีง่ายทำชั่วยากคนชั่วทำชั่วง่ายทำดียากเนี่ยอยู่ที่ตัวเองอยู่ที่กฎแห่งกรรมคือเราสะสมของเรามาแบบไหนเราก็เป็นอย่างนั้นแหละเนี่ยกฎแห่งกรรมงั้นเราหัดเจริญสติบ่อยๆนะจนกระทั่งจิตมันคุ้นเคยกับการมีสติรู้สึกกายรู้สึกใจเนี่ยพอเรารู้สึกอยู่ในกายรู้สึกอยู่ในใจบ่อยๆจิตคุ้นเคยที่จะรู้สึกกุศลมันก็เจริญอกุศลมันก็เสื่อมเนี่ยมีทั้งสัมมาสติทั้งสัมมาวายามะเจริญขึ้นมาในใจเรานะอีกตัวหนึ่งที่ต้องมาหัดเจริญก็คือมีสมาธิคือมีจิตที่ตั้งมั่นที่หลวงพ่อบอกว่าจิตต้องถึงฐานนะจิตต้องตั้งมั่นนะที่หลวงพ่อย้ำกับพวกเราเสมอนะให้มีสตินะรู้เนื้อรู้ตัวไว้นี่คือตัวสัมมาสตินะแล้วก็ให้มีจิตใจตั้งมั่นอยู่กับเนื้อกับตัวนะมีจิตใจเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานจิตใจเป็นผู้รู้ผู้ดูนะนั่นแหละจิตที่มีสมาธิที่ดีนะหรือจิตที่ถึงฐานนะหลวงพ่อบอกบางคนจิตไม่ถึงฐานนะคือจิตไม่ตั้งมั่นจิตมันไหลฉลับไปอยู่ที่อื่นบางทีก็สายไปสายมานั้นจิตฟุ้งซ่านบางทีจิตไปนิ่งอยู่ที่ใดที่หนึ่งเช่นรู้ลมหายใจจิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจรู้ท้องจิตไหลไปอยู่ที่ท้องรู้เท้าจิตไหลไปอยู่ที่เท้ารู้มือจิตไหลไปอยู่ที่มือรู้พุทโธจิตไหลไปอยู่ในความคิดอย่างเงี้ยนะอย่างนี้จิตมันไหลไปอย่างนี้เรียกจิตไม่มีสมาธิงั้นเราต้องฝึกให้จิตมีสมาธิให้จิตถึงฐานจิตตั้งมั่นจริงๆงานทางใจที่เราต้องฝึกมี2 อันนะ1ฝึกให้มีสติ
ตลอดเวลาได้ยิ่งดีฝึกให้มีสติมากที่สุดข้อสองฝึกให้จิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูนะแล้วพอจิตตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูแล้วสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมทั้งหลายนะแล้วความยินดียินร้ายเกิดขึ้นนะก็ให้รู้ทันความยินดียินร้ายเข้าไปอีกทีแรกให้รู้มีสติรู้สภาวะที่เกิดขึ้นด้วยจิตที่ตั้งมั่นนะพอรู้สภาวะด้วยจิตที่ตั้งมั่นแล้วมีสติมีสมาธิแล้วเนี่ยนะบางทีจิตมันหลงยินดีหลงยินร้ายต่อสภาวะนั้นเช่นความสุขเกิดขึ้นมันพอใจความทุกข์เกิดขึ้นมันไม่พอใจกุศลเกิดขึ้นมันพอใจอกุศลเกิดขึ้นมันไม่พอใจเนี่ยมันเกิดพอใจไม่พอใจขึ้นมานะให้มีสติรู้ลงไปที่พอใจไม่พอใจนะรู้ลงไปตรงนี้อีกนะตัวอารมณ์เก่านั้นทิ้งมันไปได้เลยนะรู้ทันจิตที่พอใจไม่พอใจเนี่ยมันจะเข้าสู่เบกขาเพราะฉะนั้นจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางหลวงพ่อถึงใช้คำว่าให้มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางประโยคที่หลวงพ่อพูดเนี่ยมีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยมันครอบคลุมนะสัมมาสติสัมมาสมาธินะแล้วถ้าเราขยันรู้ขยันดูเรื่อยๆมันก็เข้าไปครอบคลุมสัมมาวายามะด้วยงั้นงานทางใจจริงๆมีเท่านี้แหละนะงานทางใจมีเท่านี้แหละมีสามอันคือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินะสัมมาวายามะความเพียรแผดเผากิเลสนะมีสติไปเรื่อยมีสติบ่อยๆนะแล้วก็กุศลมันจะเจริญสัมมาสติก็คือรู้เนื้อรู้ตัวไว้รู้กายรู้ใจไว้นะอย่าลืมกายอย่าลืมใจตัวเองสัมมาสมาธิก็คือมีใจถึงฐานมีใจตั้งมั่นมีใจเป็นคนดูแล้วก็สุดท้ายมีใจเป็นกลางเป็นกลางต่อสภาวะทั้งหลายเนี่ยถ้าพวกเราเดินอยู่ในเส้นทางนี้นะวันนี้หลวงพ่อพูดทีเดียวครบทั้งมรรคมีองค์8เลยนะถ้าพวกเราเดินอยู่ในมรรคมีองค์8เนี่ยนะสุดท้ายอริยมรรคจะเกิดขึ้นมรรคมีองค์8ที่พวกเราปฏิบัติอยู่อย่างนี้ยังไม่ใช่อริยมรรคนะเรียกว่าบุพภาคมรรคบุพภาคมรรคบุพภะนะคือเป็นเบื้องต้นบุพภาคนะเป็นส่วนเบื้องต้นที่จะทำให้เกิดอริยมรรคตัวจริงงั้นที่เราปฏิบัติกันอยู่เนี่ยเพื่อจะทำให้อริยมรรคตัวจริงเกิดนี่พอศีลสมาธิปัญญาของเราบริบูรณ์นะอย่างเวลาที่เราเจริญสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางเนี่ยสุดท้ายเราจะได้อะไรมาเราจะได้สัมมาทิฏฐิที่เป็นสัมมาทิฏฐิแท้ๆขึ้นมาสัมมาทิฏฐิที่เป็นโลกุตตระนะสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นที่เรามีที่รู้เรื่องกรรมเรื่องผลของกรรมนะรู้หลักของอริยสัจอะไรเนี่ยเป็นสัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นโลกิยะอยู่นะยังเป็นโลกิยะอยู่แต่พอเรามาเจริญสตินะมีสติปัฏฐานมีสมาธิที่ดีมากๆนะทำมากก็คือคำว่าวิริยะนะคำว่าสัมมาวายามะถ้าทำให้มากเพียรให้มากนะเจริญให้มากเนี่ยนะโพชฌงค์7ก็จะบริบูรณ์นะสุดท้ายมรรคมีองค์8นึงบริบูรณ์ด้วยนะแล้วก็วิชาและวิมุตติจะบริบูรณ์ขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราจะได้มาคือสัมมาทิฏฐิที่แท้จริงแล้วสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิที่เป็นอริยะนะที่เป็นโลกุตตระเนี่ยมันเกิดเองมันเกิดขึ้นเองไอ้ที่เราทำอยู่ปฏิบัติอยู่ทางกายวาจาใจอะไรนะงานทางจิตกรรมฐานอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นเบื้องต้นแห่งมรรคนะเรียกว่าบุพภาคมรรคแยกกันให้ออกนะที่เราปฏิบัติอยู่เนี่ยยังไม่ใช่ตัวอริยมรรคนะนี่พอเราเจริญบุพภาคมรรคมากเข้บุพภาคมรรคก็คือบุพพะนะแปลว่าเบื้องต้นภาคนะคือส่วนเป็นส่วนเบื้องต้นของมรรคเราเจริญให้มากๆอย่างที่หลวงพ่อบอกเนี่ยนะมีความคิดความเห็นถูกต้องมีวาจาถูกต้องนะมีการกระทำถูกต้องมีการทำมาหากินถูกต้องมีความเพียรถูกต้องนะมีสติถูกต้องมีสมาธิถูกต้องนะถ
ถ้าเรามีครบสิ่งเหล่านี้นะแล้วสะสมไปเรื่อยปัญญาตัวจริงมันจะเกิดอย่างเรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางสุดท้ายมันจะรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับจะรู้แจ้งว่าสิ่งที่ปรุงแต่งทั้งหลายเกิดขึ้นมานั้นสิ่งที่ถูกปรุงแต่งให้เกิดขึ้นมานั้นล้วนแต่ดับทั้งสิ้นสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุเมื่อมีเหตุมันก็เกิดเมื่อหมดเหตุมันก็ดับบังคับมันไม่ได้ได้ยินไหมประโยคนี้หลวงพ่อพูดเรื่อยๆนะมีเหตุก็เกิดหมดเหตุก็ดับบังคับไม่ได้นะเนี่ยถ้าเรารู้ตรงนี้นะมันเป็นภูมิธรรมของพระโสดาบันแล้วนะใจเราจะรู้ความจริงว่าตัวตนถาวรของเราไม่มีนะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าตัวเราเป็นแค่ความคิดเป็นแค่คำพูดนะเป็นแค่โวหารนะพระอรหันต์มีเราไหมพระอรหันต์ในใจไม่มีเราแต่มีคำว่าอาตมาคำว่าเราเนี่ยมีโดยโวหารเพื่อจะสื่อความหมายเท่านั้นเองนะแต่ในความรู้สึกที่แท้จริงไม่มีเรานะโสดาก็ไม่มีเราละแต่พวกเรารู้สึกไหมมีเราจริงๆนะเนี่ยมีเราอยู่คนหนึ่งในเนี้ยมันสั่งทุกสิ่งทุกอย่างมันคิดทุกสิ่งทุกอย่างได้นะเนี่ยเพราะเรายังเป็นปุถุชนอยู่นะถ้าเรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางโดยมีเงื่อนไขเบื้องต้นที่ถูกต้องนะทางเรื่องความคิดเห็นที่ถูกต้องนะการกระทำที่ถูกต้องทางกายทางวาจาทำมาหากินถูกต้องนะแล้วก็มีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางให้มากๆนะสุดท้ายปัญญาก็เกิดสัมมาทิฏฐิตัวแท้นะก็จะเกิดสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะนะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันแล้วเวลาที่อริยมรรคเกิดเนี่ยเกิดในขณะจิตเดียวเท่านั้นเองนะมันเกิดโดยการที่จิตเนี่ยรวมเข้าไปจิตจะรวมเองนะพวกเราอย่างพวกเราฝึกปฏิบัติอยู่ดูกายดูใจไปนะเวลาฟุ้งซ่านขึ้นมาเราก็มาหายใจมาพุทโธมาทำความสงบอะไรเงี้ยนะเข้าฌานก็ไม่เป็นแต่ตอนที่อินทรีย์เราแก่กล้าแล้วศีลสมาธิปัญญาเราครบแล้วเต็มนะจิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิเองนะอัปปนาสมาธิตรงนี้นะเป็นอัปปนาสมาธิในอริยมรรคละนะแล้วเวลาที่อัปปนาสมาธิตัวนี้เกิดขึ้นในอริยมรรคเนี่ยองค์มรรคที่เหลือทั้ง7เนี่ยจะประชุมตัวรวมตัวลงเข้ามาอยู่ในจุดเดียวกันมรรคทั้ง7รวมลงมาที่จิตดวงเดียวด้วยกำลังของสัมมาสมาธิงั้นอย่าดูถูกสมาธินะต้องฝึกให้ดีนะบางคนไม่มีสมาธิเลยกำหนดพองหนอยุบหนออะไรจิตออกนอกหมดเลยนะใช้ไม่ได้หรอกกี่ปีกี่ชาติก็ไม่บรรลุหรอกอย่างมากที่สุดนะก็ไปพรหมลูกฟักนะจิตดับลงไปเพราะมันเครียดจัดนะเดินจงกรมหามรุ่งหามค่ำนะมันเครียดจัดเครียดจัดเนี่ยจิตหลบจิตดับลงไปเลยนะจิตดับลงไปเป็นพรหมลูกฟักนะอย่าไปคิดว่านิพพานไม่มีจิตนะในขณะที่บรรลุมรรคผลนิพพานมีจิตนะไม่ใช่ไม่มีจิตเขาเรียกว่ามีมรรคจิตมีผลจิตนะงั้นบางที่สอนกันนะว่าดับวูบลงไปหมดความรู้สึกเลยนะกายก็ไม่มีใจก็ไม่มีไอ้นั่นพรหมลูกฟักเป็นอสัญญาสัตตาภูมินะในขณะที่เกิดอริยมรรคนะมีมรรคจิตนะในที่เกิดอริยผลมีผลจิตนะมรรคสี่ผลสี่เคยได้ยินไหมมรรคสี่ผลสี่ถ้าประกอบด้วยฌานเข้าไปด้วยนะฌานมีมรรคจิตเนี่ย20 ชนิดมีผลจิตอีก20 ชนิดรวมแล้วมีมรรคจิตผลจิตเนี่ย40 ดวง40 ชนิดนะเพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่มีจิตมีจิตนะมีจิตอย่างย่อนะมรรคสี่ผลสี่ถ้ามีอย่างละเอียดมีมรรค20ผล20นะเราไม่ต้องเรียนถึงขนาดนั้นสิ่งเหล่านี้เกิดเองเกิดเองเมื่อเรามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางโดยมีเงื่อนไขในการดำรงชีวิตต่างๆเบื้องต้นนั้นที่เล่าให้ฟังแล้วถึงจุดหนึ่งจิตรวมเข้าอัปปนาสมาธินะแล้วจิตจะไปเดินปัญญาในอัปปนาสมาธิตรงที่จิตเดินปัญญาในอัปปนาสมาธิเนี่ยจิตจะสะเทือนขึ้นมาจะไหวขึ้นมานะ
2-3 ขณะเท่านั้นเองจิตจะอนุโลมตามหมายถึงว่าอะไรเกิดขึ้นก็แค่รู้แค่เห็นสักว่ารู้ว่าเห็นนะไม่วิพากษ์วิจารณ์ไม่มีอะไรแทรกแซงสิ่งที่รู้ที่เห็นเลยอนุโลมตามเลยแล้วแต่ว่าอะไรจะเกิดนะไม่มีความคาดหวังใดๆตัวนี้เกิด2-3 ขณะเองนะแล้วเสร็จแล้วจิตจะวางการรู้อารมณ์การเจริญปัญญาตัวนั้นทวนกระแสเข้ามาหาจิตตรงที่ทวนกระแสเข้ามาเรียกโคตรภูญาณนะเป็นโคตรภูจิตข้ามจากความเป็นปุถุชนแต่ยังไม่ถึงอริยชนนะแล้วก็เกิดอริยมรรคขึ้น1 ขณะนะครั้งละขณะเดียวตรงที่อริยมรรคเกิดเนี่ยองค์มรรคทั้ง8เนี่ยครบบริบูรณ์ในจุดเดียวกันแล้วก็สมดุลด้วยนะตรงนี้จะเกิดเองไม่มีใครทำมรรคผลให้เกิดได้นะจำไว้เลยไม่มีใครทำมรรคผลให้เกิดได้มรรคผลเกิดเองเมื่อศีลสมาธิปัญญาแก่รอบแล้วอันนี้พระพุทธเจ้าสอนไว้เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องดิ้นรนว่าทำไงอริยมรรคของเราจะเกิดอยากยังไงมันก็ไม่เกิดนะแต่ว่ามีสติรู้กายรู้ใจตามความเป็นจริงด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลางไปเรื่อยๆนะแล้วก็องค์ประกอบในการดำรงชีวิตนั้นนะทำให้ถูกนะแล้วอริยมรรคจะเกิดเองนะแล้วอริยผลจะตามมาทันทีนะทันทีที่อริยมรรคเกิดเนี่ยอริยมรรคจะดับแล้วก็เกิดอริยผลขึ้นมานะจิตจะสัมผัสความว่างนะจะสัมผัสความว่างอันนี้ว่างของมหาสุญญตาแล้วว่างของพระนิพพานนะมันเป็นความสว่างของจิตนะมันมีความสว่างความว่างความสว่างนะแล้วก็มีความเบิกบานพระนิพพานนั้นเป็นบรมสุขนะเป็นบรมสุขนะใจเข้าถึงความว่างความสว่างความเบิกบานนะนิพพานไม่ใช่ใจนะนิพพานไม่ใช่จิตนะเป็นสภาวะธรรมอีกชนิดหนึ่งจิตเป็นสภาวะที่เกิดดับนิพพานไม่เกิดไม่ดับนะจิตที่ไปรู้นิพพานจิตพระอรหันต์เนี่ยมันส่งธรรมะคือส่งพระนิพพานอยู่นะสัมผัสเวลาพระอรหันต์นึกถึงพระนิพพานไม่ต้องส่งจิตไปเข้านิพพานนะแค่มนสิการถึงก็ถึงเลยนะเพราะอยู่กับจิตอยู่แล้วนะฝึกนะแล้ววันหนึ่งเราจะได้ของวิเศษซึ่งวิเศษกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกสมบัติในโลกนี้เป็นของอาศัยชั่วคราวนะกินอยู่ชาติเดียวเราก็ต้องทิ้งไปให้คนอื่นก็เอาไปต่อนะสมบัติได้ทำเนี่ยติดเนื้อติดตัวเราข้ามภพข้ามชาติไปนะจนสิ้นภพสิ้นชาตินะถึงจุดหนึ่งมันรู้ตัวเองเลยนะว่าชาติสิ้นแล้วภพสิ้นแล้วการประพฤติปฏิบัติธรรมทำเสร็จแล้วนี่มันรู้เองเลยนะนั้นในพระไตรปิฎกท่านจะพูดว่าชาติสิ้นแล้วนะพรหมจรรย์คือการประพฤติปฏิบัติเนี่ยจบแล้วกิจที่ต้องทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มีอีกแล้วนะอย่าพูดด้วยความห้าวหาญเลยเพราะใจนี่มันเด็ดขาดลงไปแล้วนะมันจะรู้แจ่มแจ้งนะงั้นไปฝึกตัวเองนะไปดูอย่าไปคิดแต่ว่าต้องฝึกที่จิตอย่างเดียวนะพฤติกรรมความคิดความเห็นต้องถูกต้องนะอย่างวันหมกมุ่นแต่เรื่องโลกวุ่นวายอย่างนั้นอย่ามาคุยเรื่องมรรคผลเลยไม่เกิดหรอกนะองค์มรรคไม่ครบนะหรือศีลไม่ดีก็ล่อนส่อเสียดนะเพ้อเจ้ออะไรเงี้ยไม่ได้กินหรอกนะไปฝึกตัวเองนะส่วนใครที่ทำอาชีพที่เบียดเบียนคนอื่นเบียดเบียนสัตว์อื่นเบียดเบียนตัวเองอะไรก็เลิกซะนะเปลี่ยนอาชีพได้ก็เปลี่ยนนะถ้ายังเปลี่ยนไม่ได้จำใจทำนะให้มีความรู้สึกอยู่รู้อยู่ว่ามันนี้ไม่ถูกนะวันหนึ่งจะต้องเปลี่ยนตั้งใจไว้อย่างนั้นนะคนที่ทำบาปโดยไม่รู้ว่าผิดนะจะทำบาปมีผลร้ายแรงนะถ้าทำบาปไปโดยรู้ว่าผิดนะจะมีผลเบากว่านะจะมีผลเบากว่านะนี่เป็นกฎของธรรมะนะซึ่งประหลาดมากเลยทำโดยรู้ว่าไม่ดีเนี่ยจะโทษน้อยท่านเปรียบเทียบเหมือนเห็นถ่านไฟแดงๆยุคนี้ไม่ค่อยมีถ่านให้ใช้แล้วนะมีแต่ถ่านไฟฉายถ่านอะไรงั้นไปรู้จักถ่านไหมถ่านหุงข้าวสมัยโบราณดำๆรู้จักไหมเวลาติดไฟแล้วมันแดงใช่ไหมถ่านไฟแดงๆเนี่ยถ้าเรารู้จักว่านี่เป็นถ่านไฟถ้าถูกบังคับให้จับเนี่ยมันจะไม่เต็มใจจะจับเลยนะถูกบังคับให้จับเนี่ย
คนที่รู้กับคนที่ไม่รู้เนี่ยจะจับแรงไม่เท่ากันไอ้คนที่รู้ว่าถ่านไฟไม่ดีเนี่ยมันจะจับน้อยที่สุดแตะน้อยที่สุดนะในขณะที่คนที่ไม่รู้เห็นถ่านไฟแดงๆแล้วตะครุบเงี้ยมันจะไหม้มากเวลาทำบาปเหมือนกันถ้าจำใจต้องทำบาปอย่างถูกเขาบังคับให้จับถ่านไฟนะคือจำใจให้ทำบาปนะสามียังเลี้ยงกุ้งอยู่อย่างเงี้ยเราจะบอกว่าเอากุ้งไปปล่อยลงแม่น้ำทำบุญสามีเตะตายเลยเห็นไหมอย่างเงี้ยยังจำใจต้องทำต้องเลี้ยงอะไรเงี้ยก็วางใจให้ดีวางใจให้ดีว่าเราเลี้ยงกุ้งนะเราไม่ได้ฆ่ากุ้งวางใจให้ดีแล้วการฆ่าไม่ถูกต้องรู้ผิดรู้ชอบอะไรเนี้ยบาปจะเบาบางนะบาปจะเบาบางกว่าคนที่ทำโดยไม่รู้ผิดชอบชั่วดีนะเอาไปกินข้าวซะไปนิมนต์เลยครับ